บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจใจที่น้อมไปในบาปพุทธภาษิตว่าควรรีบทำความดีรีบห้ามจิตจากบาปเมื่อทำความดีช้าใจย่อมน้อมไปในบาปพระธรรมบทเรื่องจุเลกาสาดกพราหมณ์ผู้ถวายผ้าที่มีเพียงผืนเดียวพระศาสดาทรงแสดงธรรมที่วัดเชตวันวนาราม ณ เมืองสาวัตถี ทรงปรารภถึงพราหมณ์ชื่อจุเลกาสาดก ผู้ต้องต่อสู้กับกุศลจิตและอกุศลจิตอยู่เกือบตลอดทั้งคืน มีเนื้อความเรื่องดังนี้ ในเมืองสาวัตถี ยังมีพราหมณ์และพราหมณีที่ยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง สองสามีภรรยามีผ้านุ่งคนละผืน แต่มีผ้าห่มคลุมเพียงผืนเดียวต้องผลัดกันใช้ เมื่อมีธุระต้องไปข้างนอก ไปพร้อมกันสองคนไม่ได้ เพราะไม่มีผ้าห่มคลุม วันหนึ่ง มีการโฆษณาให้คนไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ที่วัดเชตวันวนาราม สองสามีภรรยาจึงหันเข้าไปปรึกษากันว่า ใครจะไปตอนกลางวัน ใครจะไปตอนกลางคืน เราจะไปพร้อมกันไม่ได้ เพราะไม่มีผ้าห่มคลุม จึงตกลงกันว่าให้พราหมณีคือภรรยาไปตอนกลางวันเพราะนางเป็นผู้หญิงส่วนพราหมณ์ผู้เป็นสามีจะไปฟังธรรมตอนกลางคืนเองเมื่อพราหมณ์ผู้สามีได้ฟังธรรมเทศนาของพระศาสดาจึงเกิดความซาบซึ้งในรสพระธรรมเกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้ามีปิติปราโมทย์มากและต้องการบูชาพระศาสดาด้วยผ้าห่มของตนแต่นึกเป็นห่วงไปถึงพราหมณีว่าถ้าเราถวายผ้าห่มคลุมนี้แก่พระพุทธเจ้าเสียแล้วนางพราหมณีจักไม่มีผ้าห่มคลุมเมื่อจำเป็นต้องออกไปภายนอกศรัทธาจิตได้บังเกิดความคิดในการที่จะถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้าและมัจเฉรจิตก็บังเกิดความคิดที่หน่วงเหนี่ยวไว้ไม่ยอมถวายผ้าของเขาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่เช่นนี้ตลอดเวลาปฐมยามและมัชชิมยามพอถึงปัจฉิมยามคือประมาณตี 2ล่วงแล้วเขาก็คิดขึ้นว่าถ้าปล่อยให้มัจเฉรจิตครอบงำอยู่เช่นนี้คงไม่พ้นจากอบายสี่เป็นแน่แท้อบายสี่นั้นได้แก่นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานอบายภูมิแปลว่าภูมิของสัตว์ที่มีแต่ความทุกข์ยากลำบากเมื่อพราหมณ์คิดได้ดังนี้แล้วจึงพยายามข่มความตระหนี่ไว้และนำผ้าห่มคลุมเข้าไปวางไว้แทบเบื้องพยุคลบาทแห่งพระศาสดาพร้อมกับเปล่งเสียง3 ครั้งว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้วพระราชาประเสนทิโกศลทรงประทับฟังธรรมอยู่ณที่นั้นด้วยทรงได้ทอดพระเนตรแลเห็นและได้ทรงสดับเสียงร้องของพราหมณ์นั้นแล้ว
จึงเกิดความประหลาดพระทัยจึงทรงสั่งให้ราชบุรุษเข้าไปถามพราหมณ์ว่าพราหมณ์ท่านชนะอะไรเมื่อทรงทราบเรื่องราวโดยละเอียดแล้วทรงเห็นว่าพราหมณ์นี้ทำสิ่งที่ทำได้ยากได้สำเร็จแล้วจึงพระราชทานผ้าสาดกคู่หนึ่งให้แก่พราหมณ์ผู้นั้นเมื่อพราหมณ์ได้รับผ้าสาดกคู่นั้นแล้วกลับถวายผ้าสาดกคู่นั้นแด่พระศาสดาเสียแทนพระราชาจึงทรงพระราชทานให้พราหมณ์เพิ่มอีก2 คู่4 คู่8 คู่และ16 คู่โดยลำดับแต่พราหมณ์ก็ได้ถวายผ้าเหล่านั้นทั้งหมดแก่พระศาสดาอีกคราวนี้พระราชาจึงทรงพระราชทานเพิ่มให้อีกเป็น32 คู่คราวนี้พราหมณ์ก็ได้เก็บเอาไว้เอง2 คู่เพื่อตนคู่หนึ่งเพื่อภรรยาอีกคู่หนึ่งนอกนั้นอีก30 คู่ได้ถวายแก่พระศาสดาที่พราหมณ์รับไว้2 คู่ก็เพื่อป้องกันคำติเตียนจากผู้อื่นว่าหยิ่งจองหองพระราชามีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานผ้าเป็นอันมากแต่พราหมณ์มิได้รับไว้ใช้สอยเลยแม้แต่เพียงผืนเดียวเมื่อพระราชาเห็นดังนั้นพระองค์ทรงพอพระทัยในจริยาของพราหมณ์เป็นอันมากจึงทรงรับสั่งให้ราชบุรุษกลับไปที่พระราชวังเพื่อนำผ้ากำพลมาพระราชทานให้พราหมณ์อีก2 ผืนเมื่อพราหมณ์ได้รับผ้ากำพล2 ผืนนั้นมาเขาก็คิดว่าผ้ากำพล2 ผืนนี้ดีเกินไปสำหรับเราไม่เหมาะสมแก่เราพราหมณ์จึงนำผ้ากำพลผืนหนึ่งมุงทำเป็นฝ้าเพดานถวายในพระคันตกุฏีของพระศาสดาส่วนอีกผืนหนึ่งมุงทำเป็นฝ้าเพดานไว้ที่บ้านของตนประดับไว้ในห้องที่นิมนต์พระสงฆ์มาฉันเป็นประจำตกเย็นวันนั้นพระราชาประเสนทิโกศลทรงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระศาสดาทรงทอดพระเนตรและเห็นผ้ากำพลผืนนั้นที่พระคันธกุฏีจึงกราบทูลถามพระศาสดาว่าผ้าผืนนี้ผู้ใดนำมาถวายพระองค์หรือขอรับพระศาสดาก็ทรงตรัสตอบว่าพราหมณ์จุเลกสาดกเป็นผู้นำเอามาถวายพอพระราชาทรงพอพระทัยว่าพราหมณ์ผู้นี้ได้เลื่อมใสในบุคคลที่เราเลื่อมใสเหมือนกันพระราชาจึงทรงพระราชทานสิ่งของและบุคคลให้อีกเป็นอันมากของที่พระราชทานมีดังนี้มีช้าง4 เชือกม้า4 ตัวเงินตรา4,000หญิง4 คนชาย4 คนและให้เก็บสวยได้ถึง4 ตำบลการที่พราหมณ์ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวถวายผ้าผืนเดียวของตนแก่พระศาสดามีผลมากถึงปานนี้ภิกษุสาวกของพระผู้มีพระภาคเมื่อทราบเรื่องนี้แล้วสนทนากันในธรรมสภาว่าพราหมณ์จุเลกสาดกถวายทานในเนื้อนาบุญอันดีให้ผลมากในวันนี้ทีเดียวน่าอัศจรรย์แท้เมื่อพระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วจึงทรงตรัสว่าดูก่อน
ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพราหมณ์ถวายผ้าสาดกตั้งแต่ประถมยาม เขาจะได้ของอย่างละ16ถ้าถวายในมัชฌิมยาม จะได้ของอย่างละ8แต่นี่เขาถวายตอนใกล้รุ่ง จึงได้ของอย่างละ4ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกระทำดี ก็ควรรีบกระทำ ไม่ควรให้กุศลจิตเสื่อมไปเสีย เมื่อบุคคลทำกุศลเนิ่นช้า กุศลนั้นเมื่อจะให้สมบัติตอบแทน ย่อมตอบแทนให้ผลเนิ่นช้าเช่นกัน ดังนี้แล้วได้ทรงตรัสพระคาถาว่า บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ จิตใจจะยินดีในบาป โดยปกติ เมื่อบุคคลดำริจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่ง มักจะมีความรู้สึกที่ตรงกันข้าม แทรกแซงเข้ามาขัดขวาง โน้มนำให้ทำไปเสียอีกอย่างหนึ่ง ความคิดอย่างนี้ที่ท่านเรียกว่ามาร คือธรรมชาติ หรือสภาพอันคอยล้างผลาญคุณความดีของตน เมื่อจะทำความดี จึงควรรีบทำ ไม่ให้โอกาสแก่มารนั้นเสีย เมื่อได้ทำความดีผ่านไปแล้ว ร่องรอยที่ทิ้งไว้ ก็คือความชื่นใจ ความสุขใจ ทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลทำ ย่อมมีร่องรอยอยู่ในจิตใจเสมอ สิ่งนั้นจะกลับมาเป็นผล มีอิทธิพลต่อชีวิตต่อไป มีนัยยะดังที่ได้พรรณนาแล้ว แต่ต้นนั้นแล